รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับรายการที่จะมาสานฝันให้น้องๆสามารถเตรียมพร้อมเข้าสอบมหาวิทยาลัยในฝันได้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่เมาจะพาน้องๆไปติวข้อสอบ A-Level วิชาฟิสิกส์กับครูพี่ฟิลอภิชัยใจจิตนะครับตอนนี้ครูพี่ฟิลพร้อมแล้วถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็ไปติวกันได้เลยจ้าสวัสดีครับน้องๆครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับวันนี้พบกับครูพี่ฟิลนะครับอาจารย์อภิชัยใจจิตนะครับผมนะฮะวันนี้จะมาสอนในเนื้อหาของเลนนะครับแล้วก็ทำข้อสอบในส่วนของ A-Level เรื่องเลนนะครับถ้าน้องๆนะครับพร้อมแล้วนะครับสามารถดาวน์โหลดเอกสารครับที่ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับที่ www.etvthai.tv นะครับพอดาวน์โหลดเอกสารแล้วเนี่ยเรามาเริ่มเรียนกันได้เลยนะครับวันนี้นะครับพี่ฟิลเนี่ยจะขออนุญาตสอนในเรื่องของเลนนะครับเป็นเรื่องที่สามารถทำแต้มได้แน่นอนและเวลาโจทย์มันออกเนี่ยออกสั้นมากนะครับเรามาดูกันเลยครับเรามาทวนเนื้อหากันก่อนนะครับผมนะฮะน้องๆทุกคนนะครับพร้อมลุยครับมาครับน้องๆครับเลนก่อนอื่นครับน้องๆจะต้องมารู้จักก่อนว่าเลนเนี่ยมันมีกี่ชนิดนะครับคำตอบคือมี2ชนิดแน่นอนนะครับเห็นที่ว่าง2ช่องแบบนี้นะครับมี2ชนิดครับน้องๆครับแล้วแต่ละเลนเนี่ยมีสิ่งที่ต้องรู้อะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับเลนแรกครับเขาเรียกว่าเลนนูนเลนนูนครับน้องๆเติมลงไปนะครับการเรียนการสอนก็คือเหมือนเป็นการเติมคำครับน้องๆครับไม่ต้องซีเรียสนะครับผมนะฮะเลนนูนต่อไปครับเลนเว้านี่ตอนม.ต้นก็เคยเรียนมาแล้วเลนนูนกับเลนเว้าทีนี้ครับเรามาวาดรูปกันหน่อยละกันทวนความทรงจำทบทวนและก็ทวนความทรงจำเลนนูนเนี่ยจะมีลักษณะนูนถ้าใครคิดไม่ออกครับคิดถึงแว่นขยายไว้ก็ได้นี่คือเลนนูนครับนี่นะครับวันนี้เหมือนวิชาศิลปะเล็กๆนะครับผมนะฮะแต่ว่าตอนทำข้อสอบนี่ง่ายมากนะครับเนื้อหาอาจจะดุดันนิดนึงนะครับนี่คือเลนนูนหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เลนเว้าครับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับจะโค้งๆเว้าๆนี่เหมือนเอวของเรานี่นะครับมีส่วนโค้งส่วนเว้าเล็กน้อยนะครับนี่คือเลนเว้านะครับจุดที่น้องจะต้องรู้แต่ละเลนคืออะไรบ้างดูองค์ประกอบก่อนตรงนี้ครับให้น้องๆเขียนว่า O ครับคือจุดศูนย์กลางของเลนนะครับ O นะครับจุดศูนย์กลางของเลนแต่ละอันนะครับทีนี้น้องๆครับจุดตรงนี้กับจุดตรงนี้ครับจะมี2ฝั่งเหมือนมิติคู่ขนานครับทั้ง2ฝั่งของเลนนะครับเราจะเรียกมันว่าจุดเซนเตอร์เมื่อมีเซนเตอร์อีกฝั่งหนึ่งครับก็เป็นจุดเดียวกันนี่แหละแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเขาเรียกว่าเซนเตอร์แดชนี่เซนเตอร์แดชขอใส่แดชนะครับเพื่อเป็นการอยู่บอกว่าอยู่คนละฝั่งนะครับโอเคนะครับทีนี้ครับถ้าน้องๆเนี่ยวัดระยะจากเซนเตอร์ครับจนถึง O จุดศูนย์กลางของเลนนะเราจะเรียกมันว่ารัศมีนี่รัศมีความโค้งของเลนนะครับมี2อันเหมือนกันครับน้องๆครับเด็กๆลองเติมลงไปดูนะครับเอกสารจะมีช่องให้เติมครับน้องๆนะครับช่องให้เติมสวยงามแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็จะได้จดง่ายนะครับผมนะฮะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับทีนี้ครับเติมคำนิดนึงนะครับจุด C กับ C' เมื่อกี้ครับเราจะเรียกเขาว่าจุดศูนย์กลางความโค้งจุดศูนย์กลางนะครับความโค้งนะครับจุดศูนย์กลางความโค้ง C กับ C' มี2ฝั่งโอเคไหมจำได้นะฮะน้องๆนะครับน้องๆครับจุดต่อไปเรียกว่าจุด O เมื่อกี้คืออะไรนะ O ก็คือจุดกลางเลนนะครับขอเรียกสั้นๆว่าจุดกลางเลนแล้วกันนะครับจุดกลางเลนจุดที่อยู่ศูนย์กลางของเลนนะครับน้อนๆครับน้อนๆเรียกว่าน้อนๆดีกว่านะฮะนะครับเส้นตรงต่อไปครับเป็นเส้นตรง OC นะครับเส้นตรงที่มันอยู่ตรงแกนพอดีครับน้องๆอยู่ตรงแกนพอดี
เขาเรียกว่าเส้นของแกนมุกสำคัญนี่หยึกไว้เลยนะครับคำนี้ก็น่าสนใจนะครับเผื่อข้อสอบคำศัพท์ข้อสอบออกนะครับจะได้รู้ว่ามันคือเส้นตรงกลางนะครับทีนี้ระยะจาก O ถึง C ครับเราจะเรียกมันว่ารัศมีความโค้งนะครับรัศมีความโค้งทันไหมครับน้องๆครับนี่คือองค์ประกอบครับเวลาเราเจอคำศัพท์ในข้อสอบเราจะได้นึกออกว่ามันคืออะไรนะครับอย่าลืมทบทวนนะครับน้องๆเอาละทีนี้เรามาดูหน้าที่ของแต่ละเลนกันนี่วาดรูปให้แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องวาดรูปนะครับเพราะว่าพี่ฟิวเก่งว่าน้องๆอาจจะวาดเส้นไม่ตรงนะครับก็เลยวาดมาให้นะครับผมนะครับหน้าที่ของเลนแต่ละเลนเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับอย่างเลนเว้าเห็นไหมครับมันจะมีหน้าที่กระจายแสงนะครับน้องๆจะเห็นว่าเมื่อแสงนะครับน้องๆวิ่งเป็นเส้นตรงมาเห็นไหมนะครับพอผ่านเลนเว้านะครับฝั่งนี้ครับเป็นฝั่งของแสงที่ยิงมาพอผ่านเลนเว้าปุ๊บติชเก้านะครับแสงกระจายออกมาครับเพราะฉะนั้นเลนเว้าจะมีหน้าที่กระจายแสงนะครับเราจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ครับมาทำเป็นแว่นของคนสายตาสั้นจดจำนะครับเลนเว้าสำหรับคนสายตาสั้นนะครับแต่ทีนี้มาดูเลนนูนบ้างเลนนูนจะมีหน้าที่รวมแสงเมื่อแสงยิงเป็นเส้นขนานเห็นไหมครับยิงเป็นเส้นขนานติชก้าวแต่มันไม่กระจายแล้วครับคราวนี้มันจะเอาแสงมารวมกันที่จุดโฟกัสนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ประโยชน์ของตรงนี้มาทำแว่นให้คนสายตายาวนะครับทุกๆวันนี้นะครับถ้าน้องๆคนไหนใส่แว่นนะครับโปรดจงรู้ไว้ว่าเราเป็นแว่นสายตาอะไรตอนนี้สายตาสั้นเพราะเด็กๆยังอายุน้อยอยู่นะครับสายตาต้องสั้นแน่นอนนะครับถ้าสมมุติเริ่มมีอายุแล้วนะครับอย่ามองพี่นะนะครับเริ่มมีอายุแล้วเนี่ยสายตาจะเริ่มยาวนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแว่นสำหรับคนสายตายาวไปนะครับก็ใช้เลนนูนโอเคไหมฮะน้องๆครับเพราะฉะนั้นมีทริคจำง่ายๆครับสั้นเว้ายาวนูนโอเคไหมสั้นเว้ายาวนูนท่องไว้วันนี้กลับบ้านแล้วท่องไปเลยนะครับสั้นเว้ายาวนูนนะครับโอเคนะครับนี่คือประโยชน์ของทั้ง2เลนนะครับมานะครับน้องๆครับเดี๋ยวเราเนี่ยครับจะเริ่มวาดการเกิดภาพของเลนนูนกันว่าเลนนูนเนี่ยเกิดภาพอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะสรุปคอนเซปต์ตรงคำพูดข้างบนนะครับน้องๆมาดูรูปแรกครับนะครับพี่ฟิวจะเริ่มวางวัตถุไว้ไกลจากเซนเตอร์คือตรงนี้วัตถุตรงนี้นะครับวัตถุตรงนี้เสร็จแล้วครับหลักการของมันคือแสงแรกครับยิงไปตรงๆครับติชแก้วแบบนี้ฮะเสร็จปั๊บไปตัดกับโฟกัสเห็นไหมครับนี่เป็นแสงเบอร์ 1แสงต่อไปครับเรายิงผ่านจุดศูนย์กลางของมันครับคือแบบนี้เห็นไหมครับยิงผ่านจุดศูนย์กลางของมันแบบนี้ดูช้าๆนะครับเดี๋ยวนะเรียบร้อยนะครับนี่เป็นแสงเบอร์ 2ครับเห็นไหมครับว่าแสงเกิดจากการตัดกันจริงๆนะครับแสงตัดกันจริงๆครับทะลุเลนมาเลยนะตัดกันจริงๆภาพที่เกิดตรงนี้ครับเราจะเรียกเขาว่าภาพจริงเห็นไหมภาพจริงต้องหัวกลับสีแดงๆนะครับคือการเกิดภาพนี่คือภาพจริงอันแรกเสร็จแล้วครับน้องๆครับตอนนี้ครับพี่ฟิวจะเริ่มวาดรูปที่ 2โดยขยับวัตถุวางไว้ที่จุดเซนเตอร์แบบนี้วางตรงเซนเตอร์พอดีเป๊ะเลยยิงเหมือนเดิมครับติชแก้วตรงๆเลยนะครับวาดให้ตรงนะครับเสร็จปั๊บตัดกับโฟกัสแบบนี้นี่เป็นแสงเบอร์ 1ทันไหมแสงเบอร์ 1แสงเบอร์ 2ครับเหมือนเดิมครับยิงผ่าตรงกลางนี่เลยผ่าตรงกลางนี่เลยเป็นแสงเบอร์ 2แสงเกิดจากการตัดกันจริงๆนะครับวัตถุวางไว้เซนเตอร์ภาพก็เกิดที่เซนเตอร์เป็นภาพจริงเหมือนกันโอเคไหมนะครับเสร็จแล้วครับขอขยับเข้าใกล้อีก1อันอีก1สเต็ปครับตอนนี้พี่ฟิวจะวางครับไว้ตรงนี้เลยครับอยู่ระหว่างโฟกัสกับเซนเตอร์เหมือนเดิมยิงตรงๆเห็นไหมครับสเกลต้องเป๊ะนะครับไปครับจุดโฟกัสนี่คือแสงเบอร์ 1แสงเบอร์ 1นะครับทีนี้แสงต่อไปครับยิงผ่านจุด O มาครับผ่านจุด O เป็นแสงเบอร์ 2หุยพี่มันไม่ได้ตัดกันรูปนี้ต้องวาดให้ยาวกว่าปกติเดี๋ยวดูนะครับวาดให้ยาวกว่าปกติถ้าวาดยาวกว่าปกติเนี่ยมันจะไปตัดกันที่ไกลๆดูนะครับอันแรกอีกอันนึงสังเกตไหมครับว่าเขาจะมาตัดกันที่ไกลๆตรงนี้ครับแล้วทีนี้มันจะเกิดภาพจริงครับที่ระยะไกลขึ้นมาแล้วภาพจะมีขนาดใหญ่แต่ยังเป็นภาพจริงอยู่นะเป็นภาพจริงอยู่นะ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เห็นไหมครับเลนนูนเนี่ยจะสร้างภาพจริงทีนี้ล่ะลองดูบนโฟกัสดิโฟกัสเอาวางตรงโฟกัสพอดีบ้างนะครับเอาวางตรงโฟกัสพอดีบ้างเป็นวัตถุที่โฟกัสบ้างยิงตรงๆติชแก้วตัดโฟกัสตามหลักการนะครับรวมแสงที่โฟกัสแสง1แสง2ครับยิงมาตรงนี้ติชแก้วหวายตายแล้วเห็นไหมครับแสงไม่ได้ตัดกันจริงๆครับเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้จะเป็นลักษณะของการไม่เกิดภาพยกเว้นอยู่บนโฟกัสจะไม่เกิดภาพเห็นไหมแต่ลองอีกนิดนึงลองขยับเข้าใกล้จุดโฟกัสคือตรงนี้เอาแบบเบียดเลยเอาเบียดหน้าเลนเลยจะแทบจะอยู่ตรงหน้าเลนแล้วนะฮะยิงตรงๆครับปึ๊บนะครับผมนี่คือแสงเบอร์1แสงเบอร์2ครับยิงจุด O นี่คือเบอร์2เลยกรอบไปไม่เป็นไรนะครับน้องๆเลยกรอบไปไม่เป็นไรนะครับทีนี้แสงไม่ได้ตัดกันจริงๆอะพี่แต่ถ้าหนูลากเส้นสมมุติขึ้นไปลากตรงๆก็ได้เส้นสีแดงครับไม่ต้องเส้นปะนะครับวาดยากนะฮะลากไปตรงๆครับเห็นไหมครับแสงมันจะไปตัดกันที่หลังเลนตรงนี้เกิดขึ้นมาเป็นภาพขนาดใหญ่เขาเรียกว่าภาพเสมือนหลักการนี่แหละครับคือหลักการของการส่องแว่นขยายนะครับการดูพระเห็นไหมเห็นเซียนพระไหมเขาจะดูพระใกล้ๆเห็นไหมเซียนพระช่วงนี้กำลังดังเลยเซียนพระนะฮะดูใกล้ๆเพื่อให้เห็นกำลังขยายที่มากขึ้นนะครับให้เห็นแบบริ้วรอยของพระนี่ว่าเป็นเนื้อสารยังไงดีไหมเนี่ยฮะนี่คือหลักการของเลนนูนนะครับเอาละครับเรียบร้อยครับน้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับซ้อมวาดนะครับถ้าใครซ้อมวาดแล้วงงๆครับมาเปิดคลิปของ ETV เราดูนะครับเปิดวิดีโอของเราดูนะครับหรือไปดูใน YouTube ของเราก็ได้ในรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นี่นะครับก็ไปวาดรูปอีกรอบหนึ่งได้นะครับวาดกับพี่ฟิวนี่แหละนะครับอ่ะมาครับต่อไปครับขอสรุปนิดนึงเมื่อกี้เราวาดอะไรบ้างครับเลนนูนเนี่ยส่วนใหญ่ครับมันจะสร้างภาพจริงแล้วก็ต้องหัวกลับด้วยเลนนูนส่วนใหญ่สร้างภาพจริงหัวกลับยกเว้นอยู่บนโฟกัสจะไม่เกิดภาพเลยนะเมื่อกี้ไม่เกิดภาพระหว่างตรงโฟกัสแต่ถ้าวัตถุนะครับวัตถุอยู่ใกล้กว่าจุดโฟกัสจะเกิดภาพเสมือนภาพเสมือนหัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุเนี่ยเขาเติมมาให้ละภาพเสมือนหัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุนะครับหลักการของการส่องพระส่องแว่นขยายนะครับนี่คือภาพที่เกิดจากเลนนูนนะครับทีนี้ครับเรามาดูเลนเวลบ้างเลนเวลนี่ไม่มีอะไรครับสมมุติน้องตั้งวัตถุตรงนี้สีแดงตรงนี้ยิงไปตรงๆครับติชแก้วแสงจะกระจายออกอย่างนี้ครับแสงเบอร์1แสงเบอร์2ก็ยิงผ่านเส้นแกนมุกตรงนี้ตรงกลางเลยแสงเบอร์2โอ้โหแสงไม่เกิดจากการตัดกันแน่นอนแต่ถ้าสมมุติน้องลากแสงครับถอยหลังมามันจะเกิดภาพเล็กๆตรงนี้เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมภาพเล็กๆตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่าภาพเสมือนขนาดเล็กกว่าวัตถุเพราะฉะนั้นหลักการของเลนส์เบลง่ายมากครับภาพที่เกิดจะมีแบบเดียวคือภาพเสมือนเป็นภาพเสมือนหัวตั้งด้วยขนาดเล็กกว่าวัตถุโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเลนนูนเนี่ยจะเป็นเลนที่ออกข้อสอบเยอะเลนเว้าหลักการมันมีแค่หลักการเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นคนออกข้อสอบน่าจะออกเลนนูนเพราะว่าลีลามันเยอะนะครับน้องๆเริ่มจับทริคได้แล้วใช่ไหมมาครับทีนี้เรามาดูการเกิดภาพกันภาพที่หนูเรียนเมื่อกี้ครับมันจะมีภาพจริงใช่ไหมครับภาพจริงกับภาพเสมือนมี2แบบใช่ไหมครับตามหลักการเมื่อกี้ลักษณะของภาพจริงครับจะต้องเป็นลักษณะของการหัวกลับนะครับหัวต้องกลับภาพจริงหัวต้องกลับและ2ภาพจริงครับต้องเกิดนะครับหลังเลนก็มันเกิดจากแสงตัดกันจริงๆครับต้องเกิดหลังเลนแล้ว3ครับภาพจริงเนี่ยเราต้องเอาฉากมารับนะถึงจะเห็นมันนะฉากรับนะต้องมีฉากรับถึงจะเห็นมันนะถ้าไม่มีฉากรับจะไม่เห็นนะครับหนูจะไม่สามารถมองเห็นด้วยสายตาเปล่าของเรานะครับแต่ทีนี้เรามาดูภาพเสมือนกันภาพเสมือน1เลยต้องหัวต้องตั้งขึ้น2
จะต้องเกิดหน้าเลนแตกต่างกันนะครับเกิดหน้าเลนแล้ว3ครับเอาฉากมารับไม่ได้ด้วยเอาฉากมารับไม่ได้แต่จะต้องมองเห็นด้วยตาเปล่าเท่านั้นตาเปล่าๆนี่แหละมองนะครับนี่คือภาพเสมือนนะครับโอเคไหมนะครับอ่ะทีนี้ครับน้องๆได้หลักการละทุกอย่างละพร้อมละสมมุติว่าจำได้ทีนี้เราต้องมาดูสูตรครับสูตรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งมีทั้งหมด5สูตรแต่เวลาใช้จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะจบที่สูตรเดียวนะครับอ่ะเรามาดูอันแรกกันนะครับอันแรกครับสูตรนี้1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash นี่คือสูตรแรกนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าแต่ละตัวคืออะไรนะฮะ1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash นะครับตัวต่อไปครับ m เท่ากับ f ส่วน s ลบ f รีวิวสูตรก่อนนะฮะตัวต่อไปครับ m เท่ากับ s dash ส่วน s dash ลบ f และสูตรนี้ครับ m เท่ากับ s dash ส่วน s เท่ากับ y dash ส่วน y บางคนใช้ AIO ก็แล้วแต่นะครับแต่วันนี้พี่วิวจะใช้ y dash ส่วน y นะจะได้ง่ายนะครับอ่ะทีนี้โฟกัสอันนี้แถมให้รัศมีส่วน 2จริงๆสูตรนี้ไม่จำเป็นต้องจดจำก็ได้นะครับเพราะมันคือเซนเตอร์หาร2อยู่แล้วนะครับสูตรนี้ต้องจดจำมีอะไรบ้างคือสูตรนี้นานๆได้ใช้ทีครับอ่ะมาดูกันว่าแต่ละตัวคืออะไร f ครับคือความยาวของโฟกัสนะครับความยาวโฟกัสหล่นอยู่ตรงนี้นะฮะความยาวโฟกัสs คืออะไร s คือระยะทางระยะวัตถุถ้าในเรื่องนี้นะระยะวัตถุ s dash คืออะไรระยะของภาพถ้าขึ้น s ระยะหมดต่อไป y คือขนาดวัตถุ y dash คืออะไรขนาดภาพ m คือกำลังขยายส่วน r คือรัศมีความโค้งง่ายมากนะครับสมมุติว่าจำได้เวลาเรียนเราต้องสมมุติว่าจำได้ก่อนนะครับเป็นการหลอก mindset ตัวเองไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดมัวแต่จำเนี่ยไม่ได้ทำโจทย์สักทีนะครับมาดูเงื่อนไขการใช้สูตรเล็กน้อยครับตรงนี้สำคัญครับดูนะพี่จะไปช้าๆนะเงื่อนไขการใช้สูตรถ้าพูดถึงเลนนูนโฟกัสจะเป็นบวกเสมอเลนนูนบวกเสมอโฟกัสใส่เครื่องหมายบวกแต่ถ้าเป็นเลนเว้าโฟกัสจะต้องติดลบนี่คือหลักการสำคัญเลยนะครับถ้าขึ้นเลนมาเนี่ยแสดงว่าโจทย์เนี่ยจะให้โฟกัสเป็นบวกเป็นลบต้องดูด้วยว่าเป็นเลนอะไรแต่พอเป็นเรื่องของภาพถ้าเป็นภาพจริงกับภาพเสมือนเนี่ยมันก็จะมีหลักการที่แตกต่างกันตอนคำนวณถ้าเป็นภาพจริงกำลังขยายs dash y dash มันเป็นของจริงครับของจริงเป็นสิ่งไม่ตายบวกหมดนี่บวกล้วนนะฮะแต่ถ้าเกิดภาพเสมือนของปลอมครับเป็นของปลอมนะครับจำง่ายๆว่าเป็นของปลอมจะติดลบหมด s dash m แล้วก็ y dash ติดลบหมดนี่คือของปลอมทีนี้ครับโอ้โหสูตรเยอะมากหลักการเยอะมากทำไม่เป็นไรดูข้อแรกจะเป็นตัวอย่างของการทำโจทย์ที่ดีมากมาช่วยกันก่อนเริ่มต้นข้อที่1ครับน้องๆวางวัตถุไว้หน้าเลนนูนครับเจอคำว่าเลนนูนปั๊บรู้เลยว่าโฟกัสเนี่ยจะต้องเป็นบวกแน่นอนเห็นไหมหลักการเลนนูนโฟกัสเป็นบวกแน่นอนโฟกัสยาว5เซนน้องใส่เลยบวก5เซนติเมตรจริงๆน้องจะเขียนบวกก็ได้นะแต่พี่กลัวว่าน้องจะเก่งเกินนะครับจริงๆก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากเขียนก็ได้ไม่เป็นไรให้เป็นการรู้ว่าเราใส่เครื่องหมายนะบวกแล้วนะครับต่อไปครับปรากฏว่าเกิดภาพจริงครับเกิดภาพจริงขึ้นที่ระยะห่างจากเลน10เซนติเมตรเกิดภาพเป็นการเกิดภาพจริงนี่คือตัว s dash ครับเท่ากับ10เซนแล้วเป็นของจริงก็ต้องบวกสิครับของจริงก็ต้องบวกสิครับ s dash คำถามว่าจงหาว่าวัตถุห่างจากเลนกี่เซนถามหา s ระยะวัตถุเห็นไหมครับนี่คือการตีโจทย์และดูเครื่องหมายบวกลบแบบง่ายเริ่มเลยนะครับถ้าเราจะหา s นะครับใช้สูตรเลยครับ1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash นี่ท่องไว้1ส่วน s dash แทนค่านะครับน้องๆไปเลย1ส่วน f ก็คือ5นะครับ1ส่วน s เนี่ยติดเอาไว้ก่อนนะครับบวกกับ s dash คือ10ครับน้องๆครับ10ครับ10ไม่มีอะไรเลยครับย้ายข้างแต่เรื่องนี้
ใครที่อักเสบเรื่องเศษส่วนเนี่ยจะต้องร้องไห้นะครับค่อยๆย้ายครับย้ายทั้งยวงนี่ครับจากบวกข้ามฟากไปลบกลายเป็น1/5ลบกับ1/10จังหวะนี้ต้องหาคอรนอเล็กน้อยนะครับคอรนอเล็กน้อยคอรนอเป็น10แน่นอนคูณ2ทั้งเศษและส่วนแบบนี้โหนี่สอนเหมือนเด็กอนุบาลเลยตอนนี้นะฮะได้2นะครับตอนนี้ได้2นะครับส่วน10ลบกับ1/10อันนี้ไม่ต้องยุ่งลบได้เลยครับเศษส่วนเท่ากันละก็จะกลายเป็น1/10สุดท้ายตรงนี้เด็กๆชอบลืมกันลืมคูณไขว้ s ขึ้นไปคูณ10ขึ้นไปคูณ s ก็จะเป็น10เซนติเมตรแสดงว่าระยะของวัตถุคือ10เซนติเมตรอีกนิดหนึ่งครับ s ก็10เห็นไหมครับ s dash ก็10แสดงว่าระยะวัตถุกับระยะภาพเท่ากันแสดงว่ามันวางตรงเซนเตอร์พอดีแน่นอนครับโอเคไหมตามหลักการครับมันต้องวางตรงเซนเตอร์พอดีแน่ๆเลยนี่คือข้อแรกพายคิดว่าทุกคนมีความสามารถแล้วก็มีความเก่งแต่ละด้านไม่เหมือนกันเนาะเราไม่สามารถเอาความสามารถของเราไปเทียบกับคนอื่นได้มันคนละสายกันนะคะก็คืออยากให้เราชอบอันไหนหรือเรามีความถนัดอะไรคือทำมันนั้นถ้าเราทำมันก็จะประสบความสำเร็จเองชื่อนางสาวธนชลมณีแสงนะคะหรือว่าชื่อเล่นชื่อพัชชีค่ะเข้าศึกษาที่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะเอกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะปัจจุบันนะคะทำอาชีพเป็น personal trainer นะคะอยู่ที่ Virgin Active สาขาเซ็นทรัลอีสต์วิวค่ะพัดออกกำลังกายตั้งแต่ประมาณม.ต้นค่ะเริ่มจากออกกำลังกายโดยอยากลดน้ำหนักก่อนที่บ้านอยากให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วพอช่วงที่ขึ้นม.ปลายค่ะโค้ชเนี่ยเขาเห็นว่าเราเนี่ยมีสรีระที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ตัวใหญ่เขาก็เลยแนะนำให้เราไปเล่นกีฬาก่อนกีฬาแรกที่เราเริ่มก็คือกีฬาลู่ค่ะทีนี้พอกีฬาลู่เนี่ยผลงานเราไปได้แค่ระดับจังหวัดโค้ชเขาก็เลยให้เราเปลี่ยนไปเล่นเป็นพวกกีฬาลานซึ่งกีฬาลานเนี่ยมันทำให้หนูได้ไปแข่งเยาวชนทีมชาติแล้วก็ได้ที่2ของเยาวชนทีมชาติมาค่ะซึ่งเป้าหมายหนูแรกๆเลยก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทีนี้พอเราเข้าไปหาข้อมูลปุ๊บเนี่ยเราไปเห็นว่าเฮ้ยมันมีโควต้านักกีฬานะซึ่งมันตรงกับที่เราอยากเรียนพอดีแล้วก็สามารถใช้ความสามารถเราเนี่ยได้พอดีเราก็เลยลองสมัครดูซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเพราะว่าตอนนั้นเราก็เลยมองไปที่ครุศาสตร์พละศึกษากับวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะแล้วพอเราไปหาข้อมูลเนี่ยเรารู้สึกว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาตรงกับเรามากกว่าตรงกับการใช้วิทยาศาสตร์มาช่วยในการออกกำลังกายมากกว่าคือคนจะมองว่านักกีฬาเนี่ยต้องเรียนไม่เก่งนะคือคุณมีแค่แรงอย่างเดียวคุณใช้แค่พละกำลังอย่างเดียวแต่จริงพัดว่ามันไม่ใช่คือการกีฬามันฝึกในเรื่องของวินัยการตรงต่อเวลาซึ่ง2อย่างนี้ค่ะมันทำให้เราไปถึงจุดสูงสุดได้เหมือนกันเนาะ3แล้วก็เวลาเนี่ยสัก1 นาทีพอเนาะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราเริ่มแรกเนาะเราจะสควอตก่อนนะปลายเท้านะคะกว้างเท่าข้อสะโพกนะการที่เขามาเล่นกีฬาเนี่ยคือการทำเขาเรียกว่าเวลาว่างให้เป็นประโยชน์กีฬาฝึกอะไรได้หลายๆอย่างวินัยตรงต่อเวลาแล้วก็ความอดทนซึ่ง3อย่างนี้ค่ะมันเอาไปอัดแอปกับการเรียนได้ 100%คือต้องบอกก่อนว่าอาชีพ personal trainer ค่ะคนที่จะมาทำอาชีพนี้ได้1ต้องรักการออกกำลังกายอันดับแรกแล้วคุณต้องรักในการสอนเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนมาไม่เหมือนกันบางคนช้าบางคนเร็วบางคนก็คือไลฟ์สไตล์ค่อนข้างต่างกันความชอบเนี่ยถือว่าเป็นอันดับ1ของอาชีพนี้แล้วคุณจะต้องมีทักษะด้านการกีฬาด้วยแล้วก็ออกแรงยืดstretching กล้ามเนื้อก่อนนะคะมาขึ้นเลย
ำมาทั้งหมดตั้งแต่เรียนจบเลย7 ปีนะคะก็ค่อนข้างมีความสุขแล้วก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเพราะจริงๆพัดมองอาชีพเนี้ยมองอาชีพเทรนเนอร์เนี่ยคุณต้องสอนเป็นอย่างเดียวคุณต้องสอนคุณต้องโค้ชลูกค้าเป็นอย่างเดียวแต่ด้วยยุคสมัยนี้ค่ะการออกกำลังกายของคนยุคปัจจุบันน่ะเขาไม่ได้มีเป้าหมายแค่ว่ามาลดน้ำหนักแล้วเป้าหมายของคนที่มาออกกำลังกายยุคนี้คือกายภาพบำบัดฟื้นฟูนะคะพวกออฟฟิศซินโดรม lower back pain อะไรเงี้ยค่ะซึ่งศาสตร์ของวิทยาศาสตร์การกีฬาเอามาใช้ได้ 100% มันเลยทำให้หนูมาอาชีพนี้ได้ค่อนข้างนานเชือกเราก็จะเป็นแบบสั้นกับแบบยาวนะให้คุณตาใช้แบบสั้นคุณตา2 มือจับเชือกไว้พาเชื่อว่าทุกสายงานอาชีพทุกการเรียนมีปัญหาเหมือนกันหมดทุกคนเจอปัญหาทุกคนเจออุปสรรคเหมือนกันหมดคืออยากให้มองในทางที่ดีว่าไอ้อุปสรรคเหล่านี้ค่ะมันคือเทคนิคการพัฒนาตัวเองเนาะถ้าเราสามารถข้ามปัญหาเหล่านี้ไปได้ก็แสดงว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองได้อีก1 ระดับสำหรับน้องที่กำลังจะจบม.6 และเราไม่รู้ว่าเราจะไปสายอาชีพไหนดีเรียนอะไรดีอะไรเงี้ยคือถ้าสำหรับพัดจะมอง1ความชอบเป็นหลักเราทำอะไรแล้วเรามีความสุขเราอยากเรียนวิชาไหนเราไม่ต้องไปสนว่าคนอื่นไปทางไหนแต่เราอยากให้มองตัวเราเองเป็นหลักมากกว่าซึ่งตอนนี้ค่ะยุคสมัยนี้วิทยาศาสตร์การกีฬาหรือการกีฬาเนี่ยมันคือเป็นที่ยอมรับแล้วก็กว้างขวางมากในโลกนะคะก็คืออยากให้มั่นใจในตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองค่ะข้อต่อไปข้อ2หลักการคล้ายๆกันแต่เป็นเลนเว้าเอาละลองดูก่อนนะให้เวลาดูก่อนนะจำได้ไหมอะไรยังไงโอเคนะช่วยกันแล้วกันนะเลนเว้าครับยังไงซะโฟกัสต้องติดลบแน่นอน-10 เซนติเมตรครับตามหลักการครับต้อง-10 เซนติเมตรเกิดภาพขึ้นที่ระยะห่างจากกระจกเขาไม่ได้บอกว่าเป็นภาพอะไรจริงก็ไม่บอกเสมือนก็ไม่บอกแต่หลักการของเลนเว้ามีหลักการเดียวคือเกิดภาพเสมือนขนาดเล็กกว่าวัตถุดังนั้นยังไง S' ตรงนี้ต้องติดลบแน่นอนเป็นภาพเสมือนเห็นไหมข้อสอบไม่จำเป็นที่ต้องบอกเรานะครับเพราะหลักการของเลนเว้ามันมีอยู่แล้วตรงนี้ความยากตัวนี้คือน้องต้องตีความและแปลโจทย์เองนะครับก็ S' เป็น-5ทีนี้ถามเหมือนเดิมครับระยะวัตถุห่างจากเลนเว้ากี่เซนติเมตรถามหา S สังเกตครับหน่วยมันจะไม่ค่อยยากเท่ากับบทอื่นหน่วยจะเป็นแบบหน่วยไหนหน่วยนั้นเพราะว่าแค่พะวงบวกลบมันก็ลำบากแล้วเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นหน่วยมันก็จะแบบว่าไม่ค่อยซับซ้อนมากแต่ก็อย่าประมาทโอเคไหมมาครับเรามาดู S 1 ส่วน F เท่ากับ1 ส่วน S บวก1 ส่วน S' 1 ส่วน F ก็คือ1 ส่วน-10ครับ1 ส่วน S ก็ติดเอาไว้ก่อน1 ส่วน S' ก็คือ1 ส่วน-5โอ้ย้ายข้างครับย้ายข้างย้ายใจครับน้องๆไปครับเอาจากลบทั้งยวงข้ามฟากไปเป็น-1 ส่วน 10บวกกับ1 ส่วน 5เท่ากับ1 ส่วน S จังหวะนี้เหมือนเดิมครับครน.วันนี้สิ่งที่น้องจะได้ไปครับคือการบวกลบเศษส่วนด้วยนะครับฟิสิกส์ก็ต้องพึ่งคณิตนิดหน่อยนะครับคูณ2ทั้งเศษและส่วนแบบนี้เพื่อทำให้มันเท่ากันกลายเป็น1 ส่วน 10บวกกับ1 ส่วนไม่ใช่1ครับ2 ส่วน 10เท่ากับ1 ส่วน S ลบกันเล็กน้อยครับคำตอบก็คือ1 ส่วน 10งั้นแสดงว่า S ของเราก็คือเท่าไหร่10 เซนครับน้องส่วนใหญ่ S ที่ออกมาจะเป็นบวกนะพวก S' พวกนั้นจะติดลบนี่คือข้อแบบง่ายๆนะครับง่าย
เดี๋ยวเรามาดูแนวในข้อสอบของ A level ว่าลีลาการออกข้อสอบมันจะเป็นอย่างไรนะครับนะครับข้อแรกกับข้อ2เนี่ยจะเป็นแบบว่าข้อปฐมฤกษ์นะครับให้น้องใช้เครื่องหมายเป็นนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปดูลีลาของข้อต่อไปดีกว่าข้อ3ในส่วนของข้อตรงนี้ครับน้องๆดูโจทย์นะอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันวางวัตถุห่างจากเลนนูน12เซนติเมตรวางวัตถุห่างจากเลนนูนแสดงว่าตรงเนี้ยคือเป็นตัว S 12เซนเห็นไหมครับทดออกมาให้น้อนๆทุกคนทดออกมาก่อนอย่าเขียนเข้าไปในโจทย์เดี๋ยวงงเลนนูนทางยาวโฟกัสเลนนูน18เซนมาละโฟกัสของพี่18เซนบวกแน่นอนน้อนๆบวกแน่นอนเพราะมันเป็นเลนนูนโจงหาตำแหน่งโจงหาตำแหน่งด้วยนะและชนิดของภาพที่เกิดถาม2ขยักครับถาม2ขยักครับตำแหน่งอยู่ไหนแสดงว่าถามหา S' ตำแหน่งของภาพที่เกิดแล้วชนิดภาพเป็นแบบไหนก็ให้ตอบว่าภาพเสมือนหรือภาพจริงมาครับช่วยกันเริ่มตอนที่1ก่อนเรามาดูซิว่าหา S' จากสูตรอะไรขอสูตรเธอหน่อยเร็ว1ส่วน F เท่ากับ1ส่วน S บวก1ส่วน S' สูตรนี้เห็นไหมครับสูตรมันง่ายแต่ว่าพอวงบวกลบไปเฉยนะครับ1ส่วน F คือ1ส่วน18 S ก็คือติดเอาไว้12 S' ก็คือตรงนี้ย้ำอีกทีนะครับบวกล้วนนะบวกล้วนนะตอนนี้บวกล้วนนะค่อยๆย้ายยวงนี้ไปข้ามฟ้าไปลบเป็น1ส่วน18ลบ1ส่วน12โอ้โห มาครับเราไปคิดเศษส่วนกันนะครับน้องๆครับเศษส่วนตรงนี้ครับคอรนนิดนึงครับมันจะได้ทั้งหมดอยู่36แสดงว่ายังไงสิแสดงว่าตรงนี้ต้องคูณ2ส่วน12 36ตรงนี้คูณ3งั้นจะกลายเป็น2ลบ32ลบ3เท่ากับ1ส่วน S' ใจเย็นนะใจเย็นนะบวกลบบวกลบดูดีๆนะบวกลบดูดีๆนะ2ลบ3ครับได้ลบ1ติดลบมาให้แล้วคูณค่ายาข้างเล็กน้อยครับน้องๆติดข้าวS' ของทุกท่านจะเป็นลบ36เซนติเมตรทุกคนติดลบนะครับทุกคนติดลบนะตีกรอบเลยนะครับติดลบนะติดลบนะตอนนี้ครับโจทย์ข้อนี้เราสรุปมาแล้วว่า S' ติดลบพี่แล้วมันได้อะไรS' ติดลบการที่ S' ติดลบตรงนี้ครับแสดงว่าภาพที่เกิดครับจะเป็นภาพอะไรไหนลองตอบให้ชื่นใจสิภาพอะไรทุกคนเป็นภาพอะไรภาพเสมือนครับติดลบเป็นภาพเสมือนคือของปลอมไงงั้นขยักแรกครับพี่ได้ละเป็นภาพเสมือนห่างจากเลนเท่าไหร่ห่างจากเลน36เซนติเมตรนี่เห็นไหมครับตอบได้2ขยักเลยครับงั้นข้อนี้ดูสิข้อไหนสิมีข้อเดียวนะครับเกิดภาพเสมือนห่างจากเลน36เซนตอบ1เห็นไหมครับน้องๆไม่ได้เป็นเรื่องที่จะยากเลยนะครับน้องๆในการทำข้อสอบของเรื่องเลนแต่แค่อย่าลืมหลักการเฉยๆนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับตรวจสอบทบทวนนะครับตอนแรกเรามาหา S' ก่อนพอ S' ติดลบก็ตอบว่าเป็นภาพเสมือนนะครับมันจะเริ่มซับซ้อนขึ้นครับค่อยๆไปนะครับดูข้อ4ครับเลนนูนครับมีความยาวโฟกัส10เซนไหมละเลนนูนอีกแล้ว10เซนติเมตรโฟกัสเลนนูนเป็นบวกมีวัตถุอยู่ด้านหน้าห่าง20เซนติเมตรวัตถุอยู่ด้านหน้า S 20ขอโทษนะฮะ20เซนติเมตรโจงหาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเกิดภาพห่างจากเลนเท่าไหร่ถามมา S' เหมือนเดิม1ส่วน F เท่ากับ1ส่วน S บวก1ส่วน S' 1ส่วน F ก็คือ1ส่วน10 S ก็คือ20บวกกับ S' แค่นี้ครับเห็นไหมฮะข้อนี้ก็ยังง่ายนะครับย้ายข้ามฟากไปเป็น1ส่วน10ลบกับ1ส่วน20เนี่ยฮะอยากให้น้องทำโจทย์เยอะๆครับพอทำเยอะๆมันจะชินในการใช้เครื่องหมายชินในการเขียนเครื่องหมายบวกลบหรือสูตรนะครับ1ส่วน10ลบ1ส่วน
อันนี้ขออนุญาตลบให้เลยนะครับตอนนี้ปึ๊บปั๊บก็จะได้เป็น20 2 ลบ 1นะครับคูณ2ทั้งเศษและส่วนนะครับก็จะได้ s dat ออกมาเท่ากับ20เซนติเมตรทีนี้ครับสิ่งที่น้องเห็นนะครับคือ20เซนแต่เป็นเครื่องหมายบวกย้ำอีกรอบหนึ่งถ้าเป็นเครื่องหมายบวกแสดงว่าเกิดภาพจริงอยู่หน้าเลนไปขอโทษเกิดภาพจริงเดี๋ยวเขียนเลยก่อนนะครับเดี๋ยวงงเกิดภาพจริงอยู่หลังเลนภาพจริงอยู่หลังเลนนะครับอยู่หลังเลนไป20เซนแบบนี้โอเคนะครับเรียบร้อยนี่คือสูตรเดิมๆนะเดี๋ยวเราจะเริ่มสัมผัสข้อสอบที่ยากขึ้นแล้วสูตรใหม่ขึ้นยังพอมีเวลานะครับข้อ5สิเลนเว้าบางมาละไม่ได้เจอมานานครับเลนเว้าบางมีความยาวโฟกัส15เซนมีสตินะติดลบนะครับเป็นเลนเว้านะวางวัตถุขนาดนี่คือขนาดของวัตถุ y เท่ากับ 1.8 เซนติเมตรไว้ที่ระยะ30เซนติเมตรมี s ร่วมด้วยเว้ย30เซนจงหาขนาดของภาพถามหา y dat ว่ามีขนาดเท่ากับเท่าไหร่น้อนง่ายมากครับถ้าน้องจะหา y dat ใช้สูตรนี้ m เท่ากับ f ส่วน s ลบ f สูตรนี้เท่านั้นเอาพี่แล้วมันยังไม่มี y dat ไม่มี y นี่ไงครับน้องตัว m ตัวนี้ไงเราสามารถเปลี่ยนออกไปได้เป็น y dat ส่วน y ไงเห็นไหมมันก็จะทำให้น้องเนี่ยมีการฟีเจอริงสูตรเกิดขึ้นฟีเจอริงสูตรแล้วจะได้แทนทีเดียวออกเลยนะครับมาต่อครับแทนค่านะครับค่อยๆแทนนะค่อยๆคิดเท่าที่ชีวิตจะเอื้ออำนวยนะครับ y dat เนี่ยก็คือติดเอาไว้ก่อน y dat ติดเอาไว้ก่อน y dat ติดเอาไว้ก่อนนะ y dat คือ 1.8 ส่วน y ครับเดี๋ยวนะ y dat คือติดเอาไว้ก่อนแล้วพี่เขียน 1.8 ทำไมเนี่ยนะฮะ y dat ส่วนด้วย 1.8 อย่างงี้ช้าๆแทนช้าๆอย่าง f ครับ f ของพวกเราคือ-15เห็นไหมก็ใส่เข้าไป s ครับก็คือ30แทบมีทุกตัวเลยมั้งเนี่ยลบกับ15เซนติเมตรวงเล็บให้ดีนะครับวงเล็บเป็นสิ่งสำคัญมากในการทำข้อสอบฟิสิกส์แล้วก็วิชาคณิตศาสตร์นะครับใส่วงเล็บให้มันดูแบบว่ามีเครื่องหมายลบชนลบอย่างเงี้ยน้องจะได้เข้าใจการทำมากขึ้นนะครับอย่างลบเจอลบเป็นบวกครับตอนนี้กลายเป็น45ครับ45ติดลบ y dat เท่ากับ 1.8 โอเคนะเรียบร้อยพอเลขเป็นทศนิยมแล้วเริ่มเงียบกันแล้วนะฮะเริ่มทิ้งพี่แล้วนะฮะอย่าไปหย่องครับอย่าไปหย่องนะครับน้องๆเอาแม่5ตัดก่อนก็ได้หรือถ้าน้องรีบร้อนน้อง 1.8 ขึ้นไปคูณนะครับสิ่งที่หนูจะได้ครับหนูจะได้ y dat ออกมาทันทีครับเป็น15คูณกับ 1.8 แล้วหารด้วย45ใครไปคำนวณ y dat ออกมานะครับน้องๆจะได้ออกมาเป็น 0.6 เซนติเมตรติดลบด้วยนี่คือขนาดของภาพที่เกิดเป็นภาพเสมือนถูกต้องครับเพราะว่าเลนส์เราสร้างได้แต่ภาพเสมือนติดลบเป็นภาพเสมือนขนาดของภาพคือ 0.6 เซนติเมตรคือขนาดเล็กกว่าขนาดของอันเดิมเห็นไหมครับตามหลักการครับง่ายมากจบนี่คือสูตรใหม่นะและมีการฟิชเชอริงสูตรด้วยเป็นไงบ้างครับยากไหมก็ไม่ยากครับแต่ระวังเรื่องการคิดเลขพอน้องเริ่มได้แล้วเนี่ยสิ่งที่น้องจะติดกันก็คือประมาทข้อสอบครับเดี๋ยวเราลองดูข้อสอบที่ยากขึ้นมาอีกนิดนึงข้อที่6ครับวัตถุสูง9เซนสูง y 9เซนอยู่ห่างจากเลนเว้า27เซนติเมตร s คือ27เซนติเมตรถ้าเลนมีความยาวโฟกัส18โฟกัสอย่าลืมนะเลนเว้านะโฟกัสเป็นไงติดลบใครไม่ติดนี่มีเหลืองแน่นอนนะครับมีเหลืองแน่นอนนะครับผมนะฮะต้องติดนะขนาดของภาพมีความสูงกี่เซนถามหา y dat มาครับ m เท่ากับ f ส่วน s ลบ f m ก็ y dat ส่วน y เหมือนเดิมเปลี่ยนคืน
f ติดเอาไว้และ s ลบ f ด้วยไหนลองแทนค่าสิครับแทนค่าเลยสิเดี๋ยวนะ y มี2ตัวเนาะy ส่วน y แทนค่าสิไปรุ่น y ติดเอาไว้นะ y ของเราคือ9เซน f ลบ18 s คือ27ลบกับ18เหมือนเดิมไหมฮะเราย้ายข้างเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เดี๋ยวพี่เอาหาค่ามาให้เลยได้ไหมลบเจอลบเป็นบวกนะครับตอนนี้น้องเอาเลขข้างหน้ามาบวกกันก่อนนะแล้วน้องก็ย้าย9จากหารขึ้นไปคูณy ของพวกเราครับถ้าใครหาถูกนะจะออกมาเท่ากับ 3.6 เซนติเมตร3.6 เซนติเมตรนะครับข้อนี้นะข้อนี้ขอไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าหลักการคล้ายกับข้อเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อสอบ A level บ้างดูซิว่าที่เราเรียนไปเนี่ยมันจะยังไงซิพี่ข้อ7หนูอ่านโจทย์ไปแวบเมื่อกี้นะวางวัตถุไว้หน้ากระจกโค้งไว้ไต่แล้วน้องๆวางวัตถุไว้หน้ากระจกโค้งเมื่อกี้เราเรียนเรื่องเลนนี่แต่นี่เป็นเรื่องกระจกทริคเมื่อกี้เรียนเรื่องเลนกระจกก็จะได้ด้วยจำไว้นะครับว่ากระจกโค้งเนี่ยคอนเซปต์จะเหมือนกับเลนนูนครับเพราะฉะนั้นหลักการที่ใช้อันเดียวกับเลนนูนไปเลยครับรัศมีความโค้งครับ28เซนพี่หาโฟกัสเลยโฟกัส28นะ r ส่วน2ไป28ส่วน2เท่ากับ14เซนติเมตรเลนนูนโฟกัสเป็นบวกพี่ไม่สนนะว่าเป็นกระจกโค้งนะแต่พี่สนใจว่าเป็นเลนนูนแล้วตอนเนี้ย14เซนหลักการเดียวกันเกิดภาพจริงขนาดเป็น2เท่ากำลังขยายเพิ่มเป็น2เท่าของวัตถุ m วัตถุห่างจากกระจกโค้งกี่เซนถามหา s หรือ s ครับถามหา s ครับวัตถุอยู่ห่างจากกระจกแสดงว่าถามหา s มีตัวแปรแค่นี้สูตรของเราล่ะถ้าจะหา s m เท่ากับ f ส่วน s ลบ f ครับ m ของทุกคนคือ2ภาพจริงm เป็นบวกอยู่แล้ว f ก็คือ14ทันไหม14 s ติดเอาไว้ f ก็เป็น14โอเคครับทีนี้พวกคนย้ายทั้งยวงขึ้นไปคูณตรงนี้ย้ายขึ้นไปคูณนะครับออกมาครับจะออกมาเป็น 2s ลบ28เท่ากับ14เอา2คูณเข้าไปด้วยนะย้าย28ติดลบข้ามฟากไปบวกครับนอนๆก็เป็น14บวก28 14บวก28ก็เป็น90 12ทดใส่2แล้วก็2 3 4ตัดอีกรอบหนึ่งครับเอา2ไปหารได้2ส่วน2 1ก็เป็น21เซนติเมตรนะครับ2 2 4 2 1 2นะครับแสดงว่าระยะของวัตถุคือ21เซนติเมตรครับเสร็จละนี่คือ A level นะถึงบอกไงว่ามันง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็มีสติโจทย์สั้นด้วยน้องๆคนไหนที่มีสมาธิสั้นทำโจทย์สั้นๆก็ได้ก็ได้คะแนนเหมือนกันคะแนนเท่ากันครับกับข้อยาวๆนี่เป็นข้อเขียนด้วยเห็นไหมครับเรามาดูข้อ8กันบ้างข้อ8ในส่วนของข้อ8ครับเป็น A level ปี66ที่เขาสอบกันไปนี่แหละนะครับข้อนี้ครับเขาบอกว่าเมื่อนำวัตถุไปวางหน้าเลนเป็นระยะ20เซนติเมตรเอาละครับวางหน้าเลนไม่บอกเลยครับเกาหัวเลยครับตอนนี้เกาหัวเลยเลนอะไรไม่บอกเลนอะไรปกติจะบอกนะว่าเลนนูนหรือเลนเว้านะนี่คือความยากของข้อสอบต้องวิเคราะห์เลนอะไรไม่รู้แต่วางไว้เป็นระยะ20เซนติเมตร20เซนคือเป็นในส่วนของ s 20เซนติเมตรพบว่าเกิดภาพเสมือนขนาดเป็น4เท่าขนาดเป็น4เท่าของวัตถุเกิดภาพเสมือนขนาดใหญ่ขึ้นนะเนี่ยเอาจริงเกิดใหญ่ขึ้นนะเนี่ยเอาจริงกำลังขยายเป็น4เท่าแล้วมันใช้คำว่าภาพเสมือนแสดงว่า m ต้องเป็นไงติดลบมานั่งคิดสิตอนนี้ข้อสอบกำลังบอกแล้วว่าเป็นเลนอะไรคำตอบคือเป็นเลนอะไรเลนนูนเลนนูนครับ
เพราะมันเกิดภาพเสมือนหัวตั้งขนาดใหญ่กับวัตถุไงครับคอนเซปต์ถ้าใครจะไม่ได้เลื่อนดูเลยนะครับที่พี่วิวาดเมื่อกี้นะครับเกิดภาพเสมือนขนาดใหญ่กับวัตถุเนี่ยแหละคือเลนนูนมาเอ็มมาละถามว่าภาพกับวัตถุอยู่ห่างกันเท่าใดโอ้โหเอามือทาบอกนะฮะภาพกับวัตถุอยู่ห่างกันเท่าไหร่ก่อนอื่นครับน้องๆควรจะต้องไปหาระยะ s' ก่อนทีนี้ด้วยหลักการครับเป็นเลนนูนใช่ไหมขอแอบวาดรูปนิดนึงนี่นะครับถ้ามันจะเกิดภาพเสมือนหลักการคือยิงแสงไปก่อนแล้วภาพเสมือนที่เกิดเนี่ยมันเกิดข้างหลังเลนใช่ไหมครับมีเส้นสมมุติไปข้างหลังนี้แบบนี้นี่คือภาพเสมือนที่เกิดดีๆนะวัตถุคือตรงนี้นะดีๆนะนี่คือหลักการของมันนี่พี่วาดคร่าวๆนะเพราะโจทย์สุดท้ายครับเขาถามน้องอย่างชัดเจนเลยนะว่าภาพกับวัตถุห่างกันกี่เซนคือถามตรงนี้นะถามระยะตรงนี้นะวัตถุกับภาพห่างกันกี่เซนนะระมัดระวังนะครับมาเรามาต่อกันนะฮะเริ่มเลยตอน1ครับตอนที่1ครับพวกเราครับใช้สูตรนี้ครับ m เท่ากับ s' ส่วน s m คือ-4 s' ก็คือ s หาก่อน s คือ20คูณนิดนึง428ลบ80นี่คือ s' 80ทีเนี้ยพอเห็นเป็นลบ80เนี่ยแน่นอนครับเป็นภาพเสมือนแน่นอนแล้วภาพเสมือนตรงเนี้ยอยู่ในลักษณะแบบนี้ด้วยดูภาพสิขนาดใหญ่กว่าวัตถุทีเนี้ยนี่คือ s' ดูระยะนะครับครูจะให้มันเป็นสีม่วงนะที่80เมื่อกี้คือวัดจากเลนของเราถึงภาพเพราะเขาคือระยะภาพไง s' เท่ากับ80แต่เด็กๆอย่าลืมนะครับว่าพอ s' เป็น80เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการตัวนี้เลยนะฮะเลย80คือตรงนี้นะ80นะทีนี้เขาบอกระยะวัตถุตั้งแต่แรกมาจากจุดนี้ถึงวัตถุโจทย์ให้มาครับว่าคือ20 s คือ20เซนติเมตรเขาบอกมาให้ทีเนี้ยครับไอตัวแดงๆที่โจทย์ต้องการตรงเนี้ยมันจะเท่าไหร่ล่ะเป็นระยะ x แล้วกันถ้าหนูต้องการหาค่า x นะครับหนูก็เอาระยะยาว80ลบ20พี่แล้ว s ด้านมันติดลบไม่ใช่เหรอเนี่ยทำไมไม่ติดลบไม่ครับการติดลบหมายความว่าวัตถุเนี่ยอยู่ตรงหน้าเลนครับอยู่ตรงหน้าเลนแบบเนี้ยสีเขียวเนี่ยตั้งโดตรงนั้นนะครับสูงนะครับใหญ่กว่าวัตถุก็ต้องอยู่ตรงนั้นแหละนะครับจะอยู่ตรงอื่นไม่ได้มันคือการบอกตำแหน่งโอเคนะติดลบเนี่ยนะคือการบอกตำแหน่งว่าอยู่ตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้น80ลบ20เหลือเท่าไหร่เหลือ60เซนติเมตรงั้นถ้าน้องๆจะได้แต้มจากข้อนี้ข้อเขียนด้วยนะครับของ A level ด้วยเราก็ต้องตอบว่า60เซนติเมตรมีเด็กหลายคนครับรีบตอบไปตอบ80ตรงนี้ผิดเลยนะครับคำตอบคือ60เซนติเมตรนะครับผมโอเคนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้ทบทวนในของส่วนของเรื่องครับเลนนูนกับเลนเว้านะครับสั้นเว้ายาวนูนจำทริคได้ไหมสั้นเว้ายาวนูนนะครับและก็ได้รู้ว่าเลนนูนเนี่ยส่วนใหญ่สร้างภาพจริงยกเว้นอยู่บนโฟกัสจะไม่เกิดภาพแต่ถ้าเกิดขยับวัตถุเข้าใกล้กับจุดโฟกัสจะเกิดภาพเสมือนขนาดใหญ่กว่าวัตถุทันไหมส่วนเลนเว้ามีหลักการเดียวคือสร้างได้แต่ภาพเสมือนเสมอและเป็นขนาดเล็กกว่าวัตถุนี่โชว์มินิฮาร์ดเลยเล็กกว่าวัตถุนะครับแล้วหลักการของการใช้สูตรก็ต้องอย่าลืมว่าบวกลบต้องดูให้ชัดว่าเป็นเลนนูนโฟกัสเป็นบวกเลนเว้าโฟกัสเป็นลบส่วนถ้าเป็นภาพถ้าภาพจริงกำลังขยาย m s' แล้ว y' บวกหมดแต่ถ้าเป็นภาพเสมือนของปลอมทุกอย่างติดลบครับไม่ว่าจะเป็น m s' แล้วก็ y' นะครับโอเคนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ได้เรียนรู้กับพี่ฟิวตั้งแต่เริ่มเรียนจนถึงคาบสุดท้ายตรงนี้นะครับผมนะฮะก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับไปทบทวนวิดีโอย้อนหลังนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรนะครับให้เข้าไปถามกันที่ www.etvthai.tv หรือ
แฟนเพจของทางติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับก็จะมีพี่ๆทีมงานมีอาจารย์คอยตอบคำถามน้องๆนะครับและอย่าลืมอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับใกล้สอบแล้วครับน้องๆสวัสดีครับติวเข้มเติมเต็มความรู้วิชา A Level ฟิสิกส์กันไปแล้วนะครับกับครูพี่ฟิลนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับแค่เป็นพาร์ทแรกเท่านั้นพาร์ทที่ 2 มีแน่นอนนะครับแต่ว่ารอก่อนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากทบทวนอยากดูย้อนหลังนะครับตามเข้าไปดูได้เลยที่ www.etvthai.tv นะครับแล้วก็ห้ามลืมไปกดติดตามที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะสวัสดีครับเขาเรียกว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง นี่คือสาเหตุที่ได้1คะแนนเขาเรียกว่าการคิดอย่างมีวิจารณญาณถูกต้องไหมถ้าครูคิดแก้ปัญหาเองถ้าครูเป็นเจ้าของร้านครูอาจจะไม่รู้จริงๆว่าลูกค้ารู้สึก